เป็นไงบ้างครับผลงานเพลงที่เปิดไปคุณผู้ฟังถูกใจบ้างไหมครับยังไงก็โทรมาทักทายแนะนำบทเพลงเข้าสู่รายการได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็0982946391บางคนบอกว่าอยากให้เปิดเพลงวัยรุ่นสมัยใหม่ได้ไหมร่วมกันไปด้วยได้ไหมได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ตามคำแนะนำของท่านก็แล้วกันนะครับเป็นว่าอย่าลืมนะฮะแนะนำแล้วก็อย่าลืมให้การสนับสนุนด้วยนะ นะครับรักกันจริงก็อย่าทอดทิ้งกันนะครับอย่าลืมให้การสนับสนุนดีเจคนจนด้วยแล้วก็อย่าลืมให้การสนับสนุน BGM Soft Gel 2โดยเจิดจ้าทั่วจักรวาลด้วยครับคุณผู้ฟังครับรักกันจริงอย่าทอดทิ้งกันรักดวงตาจริงอย่าทอดทิ้งให้ดวงตาต้องฟ้าฟางฟ้ามัวอย่าให้ดวงตาต้องมืดบอดไปเลยนะครับคุณผู้ฟังครับดูแลสุขภาพดวงตาของท่านแล้วก็ดวงตาของคุณพ่อคุณแม่ของท่านด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณไปในส่วนของผู้ที่ให้ความเมตตาให้การสนับสนุนเจิดจ้าด้วยนะครับในส่วนของคุณเดี่ยวทางอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในส่วนของพี่หน่อยทางซิตี้พาร์คโลตัสในส่วนของคุณนายอานนท์ทางหมู่บ้านกฤษดากม16ถนนเทพารักษ์นะครับคุณพี่เรไรซอย 11K หาบางพีในส่วนของท่านดร.หวานใจโรงแรมรามิโนนะครับเคหะบางพีด้วยนะครับนี่ก็สั่ง BGM Soft Gel ไว้คุณแม่รับประทานขอบคุณไปในส่วนของคุณพ่อขาวทางไทยประกันซอย1นะฮะแล้วก็ในส่วนของคุณป๋าสายันทางซอยสนามกอล์ฟเรดวูด57นะครับนี่ก็อุดหนุนในส่วนของวาซี่แล้วก็พี่ชูชัยนะครับทางซอยวัดบัวโรยนะฮะแล้วก็น้องปิยวันทางคลองมหาชื้นแล้วก็ในส่วนของคุณพี่สุนันท์นะฮะพี่สุนันท์นี้อยู่อำเภอหนองปลือจังหวัดชลบุรีขอบคุณไปในส่วนของคุณพ่อตีทางซอยองค์แตกด้วยนะครับนี่ก็อุดหนุนวาซี่นะ1 ขวดถนนเทพารักษ์เนาะทะลุไปได้ครับ ทะลุมาทางซอยองค์แตกถนนบางนาตราดนะฮะพ่อตีเนี่ยนะในส่วนของป๋าหน่อยด้วยนะครับนี่ก็ทานวาซี่อีกนะทาน BGM Soft Gel ด้วยทางโลตัสซิตี้พาร์คนี่เองนะครับถนนเทพารักษ์แล้วก็ในส่วนของคุณพี่นวลจันทร์ด้วยนะครับอยู่ทางจังหวัดสระแก้วอำเภออรัญญประเทศนะครับในส่วนของนะฮะท่านอบต.หารด้วยในซอยวัดบัวโรยนะครับท่านก็รับทาน BGM Soft Gel แล้วก็วาซี่นะครับตอนนี้สบายตาแล้วก็สบายกายทานทั้งวาซี่แล้วก็ BGM Soft Gel 2ขอบคุณไปในส่วนของคุณแม่ติ๋มนะครับเคหะบางพีซอย7ด้วยนี่ก็อุดหนุน BGM Soft Gel แล้วก็น้ำมันเขียวด้วยนะครับบอกว่าตอนนี้ทาน BGM Soft Gel แล้วสบายตาแล้วนะครับขอบคุณไปในส่วนของคุณพ่อสุนทรด้วยนะครับทางซอยพิกุลทองก็ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเป็นประจำเลยสำหรับคุณพ่อสุนทรนะครับนี่ก็ไปเปลี่ยนเลนกระจกตามาแล้วครับข้างละ 30,000 เนาะก็ไม่ 100% ครับพอทาน BGM Soft Gel หมดไป50 เม็ดบอกว่าตาแจ้งตาสว่างแล้วก็เป็นสายรุ้งในตานั้นตอนนี้ไม่มีสายรุ้งในตาแล้วครับนะฮะก็สั่งเพิ่มเติมอีกก็ไปส่งให้เรียบร้อยครับขอบคุณในส่วนของนะครับพี่สาวข้างบ้านของคุณลุงสุนทรด้วยทานด้วยกันทานพร้อมกันเลยครับ BGM Soft Gel 2ครับขอบคุณน้องสาวของพี่สุชัยด้วยนะครับทางอุดมสุขซอย60นะครับนี่ก็สั่ง BGM Soft Gel 2ให้กับคุณแม่วัยจะ80 ปีนั่นแหละนะครับรับประทานไปนะครับคุณแม่ทานแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับสำหรับ BGM Soft Gel 2ขอบคุณไปในส่วนของนะครับคุณแม่มาลีทางซอยกลิ่นพวงด้วยนะครับนี่ก็ทาน BGM Soft Gel เมื่อหลายปีก่อนวันนี้ก็สั่ง BGM Soft Gel ไปรับประทานแล้วก็สั่งให้กับลูกสะใภ้ทานด้วยนะครับขอบคุณไปในส่วนของคุณแม่พัดนุชขำครับอยู่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนี่ก็สั่งไปให้แฟนรับประทานนะครับคุณลุงอายุ66 ปีแล้วแหละนะครับก็คือมีจุดดำๆลอยไปลอยมาเป็นแสงแรบๆในตาแล้วก็ดูทีวีไม่ได้จำหน้าใครไม่ได้มองเห็นหน้าไม่เต็มหน้านะครับเป็นวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมเป็นต้อกระจกแบบนี้นะครับก็ไม่รู้จะเอายังไงละครับทาน BGM Soft Gel หมดไป1 กระปุก100 เม็ดครับก็รู้สึกว่าประทับใจตอนนี้มองเห็นหน้าใครก็ชัดเจนแล้วดูทีวีได้แล้วครับแล้วก็ไม่มีจุดดำๆลอยไปลอยมาในตาแล้วนี่คือนะฮะคุณแม่พัดนะอยู่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีวันนี้ก็สั่งเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับแล้วก็โทรเล่าให้ฟังว่าโอ้ทานแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างที่ว่าไปนั่นแหละนะครับขอบคุณเป็นส่วนของป๋าวิโรธด้วยนะครับป๋าวิโรธนี่อยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีก็สั่ง BGM Soft Gel ไปรับประทานเพราะว่าเคยทานมาแล้วแหละนะครับขอบคุณเป็นส่วนของคุณพ่อวิชัยทางบางปานะครับเยื้องๆกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์3นะครับ
คุณพ่อวิชัยนี่ก็ทาน BGM Soft Gel มานานหลายปีแล้วแหละนะครับก็ยังคงรับประทานอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก่อนใส่แว่นตาตอนนี้ไม่เห็นพ่อวิชัยใส่แว่นตาแล้วนะฮะเขียนรายงานเขียนหนังสืออ่านหนังสือได้สบายตาเลยทีเดียวตัวเล็กตัวใหญ่อ่านได้หมดนะครับขอบคุณไปในส่วนของนะครับคุณศักดิ์นะทางบริษัทธนาธรด้วยนะครับในซอยวิภาลัยนี่ก็ทาน BGM Soft Gel นะครับบอกว่าตาแพ้แสงทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับก็เลยสั่ง BGM Soft Gel ไปรับประทานขอบคุณแม่ชมนะครับทางหมู่บ้านแกนกระเด้นบางบ่อด้วยแล้วก็พี่เลียบด้วยนะครับอยู่ทางหมู่บ้านแกนกระเด้นบางบ่อด้วยกันกับคุณแม่ชมนั่นแหละนะครับก็แม่ชมเคยแบ่ง BGM Soft Gel 2ให้รับประทานแล้วก็ประทับใจก็สั่งทานเองนะครับคุณเป็นในส่วนของคุณป้าวันด้วยนะครับหลานของคุณยายตีทางซอยวัดบัวโรยนะท่านก็ทาน BGM Soft Gel 2ด้วยจากการแนะนำของคุณยายตีหรือว่าคุณยายทองชุบนะฮะขอบคุณไปในส่วนของคุณแม่ฉลวยด้วยนะครับทางซอยวัดบัวโรยท่านก็ให้ติดตามรับฟังรายการแล้วก็ทาน BGM Soft Gel หมดไป6กระปุกแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณไปในส่วนของคุณยายยงด้วยอายุ72ปีอยู่ในไทยประกันซอย2/1นะนี่ก็ปวดขาแต่ก่อนเราก็ทานวาซี่ตอนนี้สบายแล้วขาสบายแล้วก็ทาน BGM Soft Gel เพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็แนะนำให้กับเจ๊ทางซอย2นี่แหละเนาะอยู่ตรงโรงน้ำแข็งทานด้วยครับวาซี่ก็บำรุงร่างกายไว้ครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแล้วก็ขอบคุณในส่วนของป๋าชาติทางคลองส่งน้ำบางปลาด้วยนะครับนี่ก็ทาน BGM Soft Gel มาหลายกระปุกแล้วประทับใจนะครับสำหรับป๋าชาติขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับแนะนำบทเพลงเข้าสู่รายการด้วยสาริกาไร้รังคอยนวลที่สวนลำไย ไม่ใช่คอยนวลที่คลองส่งน้ำนะฮะขอบคุณไปในส่วนของพี่ม้วยทางไทยรุ่งด้วยนะครับพี่ม้วยครับนี่ก็ทาน BGM Soft Gel เมื่อหลายปีก่อนแล้วก็สั่งให้พี่สาวทานด้วยแล้วก็สั่งวาซี่ไปรับประทานด้วยนะครับพี่ม้วยตอนนี้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆเลยทีเดียวตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวเกษียณแล้วก็อาจจะต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆฮะ เอายังไม่หมดครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาขอบคุณอีกนะครับสำหรับแฟนรายการของเราที่ติดตามรับฟังรายการแล้วก็ให้การสนับสนุนดีเจคนจนเจิดจ้าทั่วจักรวาลด้วยครับสนใจในส่วนของ BGM Soft Gel 2ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ0982946391ว้าวเร็วเนี่ยพี่น้องมาฟังอีกสัก2ผลงานเพลงครับมอบแด่แฟนรายการทุกท่านครับ